วัสดีครับเพื่อนๆชาวเอ็กซ์ก้าทีวีนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องที่มีแต่สาระความบันเทิงในการตกปลาเอ็กซ์ก้าทีวีวันนี้นะครับผมอยู่กับโรดฟิชชิ่งนะครับพี่โรดนะครับแล้วผมนะครับเอ็กซ์ก้านะครับและจอร์จสุก้านะครับก็มาด้วยนะครับใน EP นี้วันนี้นะครับพี่โรดเรามาตกปลากันแบบโตเพราะว่าเอ้าอยู่กินหรูอยู่แพงกินหรูอยู่แพงวันนี้นี่เรามาแพแชมเบอรีนนี่หลังละ15,000 2 หลัง 28,000 ต้องหลังด้วยมาทำอะไรพี่มาตกปลาด้วยแหละตกปลาหน้าดินเจ็ดเก้โคตรไฮโซเลยพี่โลดเนี่ยตีแบบความเนี่ยเรายังพักกันแบบแพเบเบเลยนะที่น่าดีครับผมบอกนะทำไมมันต้อง15,000เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าทำไมมันต้อง15,000หลัง โคตรเจ๋งเลยแม่งสะดวกสบายและตกปลาได้ด้วยชิวๆพักผ่อนแรกมองเหมือนตกไม่ได้แล้วแต่เฮ้ยมันไม่ได้แพงหรอพี่จริงๆมันไม่ได้แพงผมบอกแม่งอยู่ได้ 50-60 คนดูจากคอมเพรสเซอร์แอร์แม่งอยู่ได้นี่นะจอร์จสุก้าก็มานะแล้วปลาเรารอโคโยตี้ตอนกลางคืนนะวันนี้เราจะไปตกปลานะหาเสบียงนะสั่งให้อันนี้ฝากใส่โจ๊กอ่อยไว้ให้ได้สัก5-6 วันแล้วไม่รู้ว่าปลาจะเข้ามีหรือบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปวันนี้ไปลุ้นกันครับว่าพ่อผมนะวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าเดี๋ยวจะให้เป็นพระเอกกินสเปนปุ๊บผมให้พ่อกับพี่โรดลุยเลยแต่เบสของผมหรือว่านี่เดี๋ยวเราตกสายแพนี้นี่นะเย็นหลังก็15,000พี่คนบอกว่าแพงนะมันไม่แพงเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะว่าทำไมมันต้อง15,000ไปครับไปติดตามชมกันครับครับนะท่านผู้ชมนี่ครับห้องอาบน้ำมี4 ห้องพร้อมเครื่องปั๊มน้ำให้ปั๊มไฟฟ้าเครื่องปั่นไฟเครื่องเสียง300,000 กว่าห้องครัวครบดูนะสำรวจก่อนว่าทำไมมันต้อง15,000นี่ให้ดูก่อนจะเคยไปแล้วพี่ยังไม่ได้จัดเก็บเลยไม่เป็นไรแหมอย่างนี้นี่6 ห้องแอร์หมดเลยนะแต่ละห้องนี่นอนได้10 คนนะนี่8 คนน้องน้อย8 คนแอร์ทุกหลังนอนระเบียงได้เดินได้รอบแพนะนี่ครับเดินได้รอบแพบรรยากาศดูนี่ฮะเดินได้รอบนะไปดูบรรยากาศดิโอ้โหเนี่ยเข้าใจแล้วว่ามันต้อง15,000นะผมบอกเลยสะดวกสบายวันนี้จะมีปลาเปล่าไปลุ้นกันแต่ที่แน่ได้บรรยากาศนะสาว PR ไว้ด้วยรถเรานัดเดี๋ยววิธีกรพี่ไอเนี่ยไม่เท่าไหร่นะไอน่าตายเลยนะใครอ่ะตัวไหนอะไรเดี๋ยวพ่อของเจนี่นัดเด็กแล้วเดี๋ยวพ่อผมแล้วเอาสปีดโบ๊ทไปรับเลยเฮ้ยพี่สตาร์ทอีกยังนะไปตกปลากับพี่ครับผมไปแล้วครับพี่โรจน์นะค่อยๆปั๊มพี่ค่อยๆปั๊มเบรกออกหน่อยพี่มาถึงนี่แล้วไม่ต้องออกมากเป็นไงพี่โรจน์ล้ำระเบิดพอแล้วพี่เบาๆไม่ต้องงั้นเบรกมันตัวเล็กปูดูฮุกมาเลยวะให้กินเบาๆนะพี่โรจน์นะเก๋ตัวเบลอเลยพี่ขวายครับใส่10ครับพี่โรจน์ใส่10ครับถอนหางนั่นแหละใส่10เลยคุณตัวแรกพี่โรจน์เย้ลำระเบิด
สาย สายสิบเลยตัวนี้นี่ปิดสายไหนก็สายกันเยอะมาแล้ว ต้องชมตัวเบ็ดเลยเนี่ยว่าเบ็ดมันเล็กขึ้นนะ สายสิบเลยตัวแรก เข้ามุมนะครับมีมุมกลาง อุ้ยในสิบโอ้ยเฉียดอะ7-8มีแน่นอนตัวนี้อะจ๊อก โอ้โหไปกินลำได้อีมา ท้องดิรอด แล้วดีมันมาก ปลาท้องมีแต่ลำไม่ใช่ นี่ครับคันที่ใช้นะเป็นเมอร์เมดนะครับซูเปอร์ซีรีส์2นะฮะ ตีง่ายคันนี้ตีง่ายมาก ส่งเหยื่อแบบชิลมากเลยอะ ให้มันสปรีตัวไปเอง ท้องเต็มเลยอ่ะ พ่อมารับของนี่ก่อนอันนี้ตีห้องทุ่นนะแล้วดึงกลับมา ถามว่าตีตรงกลางทุ่นไปเป๊ะแล้วก็ แล้วก็ดึงกลับมา หน่อย แสดงว่าปลาแม่งอยู่ขอบข้างทุ่นพอดีลำเพียบเลยไอ้เหี้ยแดกลำน้องเป่งเลย นอนแดงเลย พันสองเอ็กเอาเลยลูกพันสองเอาเลย เอาเลยโดนไหม โดนอยู่ ต่อนี่ เขาต่อไปแล้ว ช้าไปช้าเยอะเลย หมูแต่ข้าวอยู่อ่ะ แย่เอาต่อเลยนะ ไม่มีต่อว่ะ ต่อย ไปแบบนี้ งั้นไปงั้นรอน้องฟางหมุนงั้นหมุนดิหมุนด้วยดิ เดี๋ยวติดต่อติดสาระเยอะเร็ว เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ เล่าไงปิดแล้วเล่าไง ไม่ใช่พอดีแล้วปลานินใหญ่ ใหญ่เว้ย พอ นี่วันนี้ใหญ่เยอะเว้ย มาถอยลงอ่ะถอยลงโอ้โหไหลโลอีกแล้วมีแต่ปลานินไว้ให้หลุมนี้ไว้ เจ๋ง นะฮะเหยื่อลำระเบิดนะครับ กับสูตร2คนช็อปเยอร์นะแผชัยมารีนนะครับ นินใหญ่นะนางฟ้าเรียกนางฟ้าก ระเด้งเลยเจอมา อ่ะพ่อ เดตเตอร์ ถ่ายรูปกันจะรออะไรเอ็มขั้นตอนการผสมเหยื่อนะลำระเบิดนะอีซี่มากผมบอกเลยแม่งโคตรสบายนะทำให้นักตกปลาหน้าดินสบายขึ้นเยอะเลยนี่ฮะลำระเบิดกระสอบ5 กิโลนะครับ1 ถุง 1 กระสอบแล้วก็นี่เลยสูตร2คนชอบเยอะนะครับเป็นสูตรมะกวิดนะ2 ถุงนะง่ายมากบอกเลยชั่วโมงนี้จะมีเหยื่ออะไรที่มันแบบไม่ต้องยุ่งยากอ่ะสูตรก็แน่นอนด้วยนิ่งต้องไปซื้อเยอะลำระเบิดกระสอบใหญ่5 กิโลสูตร2คนชอบเจอ2 ถุงจบผสมน้ำเดี๋ยวพ่อก่อนเติมน้ำใส่ วันนี้ตัวเลยดูทรงครับแปะยาวเลยครับเฮ้ยพี่โรจน์ของพี่อีกแล้วนี่ครับหั่นใบสันนะครับบิ๊กฟิตนะ
ปลานินอีกแล้วปลานินยักษ์อีกแล้ว โลฝ่าครับ อุ้ยนินโลบายแล้วเลย โลฝ่า ลำระเบิดนะครับ เฮ้ยมันไม่ใช่โลฝ่าตกเกือบ2 โลแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ย ขนลุกมา เนี่ยเกือบ2 โล โลฝ่าแน่นอนครับปลานินตัวที่3นะของทริปนี้นะปลาตัวที่4ของทริปนะเป็นปลานิน3นะสวาย1เหยื่อที่ใช้นะครับลำระเบิดใช้สวยมากเลยปลานินปลาแดกดีมากครับแดกดีจนพี่โรดหลับไปเลยอยู่เข้าต่อแล้วพี่อยู่นะหมุนปิดเบรกอยู่เปล่า นี่ครับปลากินดีมากเลยครับจากเมื่อกี้ ฝั่งนี้เลยพี่จะไปนู้นทำไมเล่า ตามมันไม่อยู่ตามน้ำมือ ว่าเข้าต่อว่ะ ไม่เข้าแต่ตัวเล็ก ปลานิน อันนี้นะ มันมีออกแกล้งวัดลงมือแน่ นี่ปลาดึงตึก บอกปลากินนั่น ปลาแดก เปล่า แหมวัดชิวๆเลย โคตรชิวอ่ะ ตัวปิดท้ายนะฮะกำลังจะเก็บเป็ดดูไซส์นะครับโอ้โหโลกว่าครับร่วม2 โลนะอันนี้ไซส์สวยนะเดี๋ยวนี้เราจะเผานะแล้วก็ต้มยำยอดนะลำระเบิดฟูดูฮูไหนรู้กันก็ปิดฉากแล้ววันแรกนะของพี่แพรชัยมารีนนะครับก็ดึงไปทั้งหมด5 ทีนะครับได้4 ตัวดึงไป6 ทีนะได้4 ตัวนะครับก็ได้ดิกหวายตัวนี้ฝีมือพี่โรจน์นะฮะก็มา7 โลได้นี่แล้วก็นินใหญ่ไซส์โลกว่า3 ตัวนะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำอาหารกินคืนนี้กันนะครับปลาที่ตกได้จากเขื่อนวันนี้นะครับเดี๋ยวปลานินเนี่ยนี่อย่างปลาซื้อตลาดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ปลาซื้อตลาดเลยเนี่ยทีนี้นะไปดูครับว่าเราจะทำอะไรกินกันบ้างนะครับก็พอได้ก้อมแก้มนะอย่างน้อยก็ไม่อดนะวันนี้พอทำอะไรอ่ะนะทำอะไรทำอะไรบ้างวันนี้ ต้มย ไม่ใช่รู้เรื่องกินน่ะทำอะไรบ้างวันก่อนเนี่ยเรื่องกินอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหไปครับไปทำเองดีกว่าครับ
ปลานิลสดๆจากเขื่อน บอกเลยโคตรฟินนะฮะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเป็นโลเลยนะปลานิลวันนี้ก็วันแรกนะครับได้ปลานิล4 ตัวแล้วก็บิ๊กหวายตัวหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะผมวางแผนแล้วว่าผมจะตั้งใจตกปลานิลนะแต่จริงๆแล้วว่ามาตกผมจะมาตกยี่สกนะแต่มีแต่ปลานิลนะก็เลยว่าพรุ่งนี้เดี๋ยววางแผนใหม่ อาจารย์โต๊ดนะบอกเคล็ดลับมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะน่าจะมีปลานิลอีกเหมือนเดิมนะไว้ติดตามชมนะครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวคืนนี้จะเข้าตัวเมืองพาพี่โรจน์ไปตีหม้อก่อนบ๊ายบายเจ๋งมากคุณอยู่เมื่อกี้บอกว่านี่มีของกินแน่นอน ไม่ทันขาดคำเลยครับตัวนี้6 โลกว่า